กล้องมาเวลดัมซิง FC นะครับผมโอ้ยครับสวัสดีครับผมครับผมเอาใจเลยครับโอ้ก็ให้โอ้ไปไหนอ่ะโอ้โอ้ยเกือบจมได้ดาวเลยครับเจ๊ดีจุ๊บโอ้ยนี่พอเดิมนะครับ
สุทั้งสองคันเลยนะครับลุยเลยลุยรอบสุดท้ายกี่โมงพี่รอบสุดท้ายกี่โมงมืดเลยเหรอจะ6 โมงอ่ะ โอ้โหรอบแรกเขาวิ่งงานแต่กี่โมง 7 โมงกว่า มาถึงนี่7 โมงเลยหรือว่าเขามาถึงก่อน เขาไปถึงก่อนครับตอนถึงก่อน อ๋อวันนี้เขามานอนรอเลยอ่ะ 7 โมงอ่ะ7 โมงก็ดำแล้ว 7 โมงเช้าเลยนะโอ้โหยังไม่ตื่นเลยมาอีกพวงครับ36ครับ36ไม่ลงสุดท้ายครับแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับอุ้ยติด2 เครื่องเลยครับเอ้ย
เคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม